กราบสวัสดีท่านประธานแล้วก็ท่านกรรมการทุกท่านนะคะแล้วก็กราบสวัสดีท่านผู้ถือหุ้นที่มาร่วมประชุมในวันนี้นะคะดิฉันนางสาวอนงสมพิทยานุรักษ์เลขานุการบริษัททำหน้าที่เป็นเลขานุการในที่ประชุมในการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปีครั้งที่ 1 ปีพุทธศักราช 2561 ของบริษัทพลาสติกและหีบห่อไทยจำกัดมหาชนในลำดับแรกดิฉันให้ขอแจ้งให้ที่ประชุมได้ทราบถึงข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับจำนวนทุนและหุ้นของบริษัทดังนี้นะคะบริษัทมีทุนจดทะเบียนทั้งสิ้น255ล้านบาทนะคะแบ่งเป็น255ล้านหุ้นทุนที่ชำระแล้วจำนวนเงิน253ล้าน817,676 บาทเป็นหุ้นที่ออกและจำหน่ายแล้วจำนวน253ล้าน817,676 หุ้นมูลค่าที่ตราไว้ต่อหุ้น1 บาทนะคะโดยณวันกำหนดรายชื่อผู้ถือหุ้นเมื่อวันที่26มีนาคม2561นั้นบริษัทมีผู้ถือหุ้นรวมทั้งสิ้น957รายแบ่งเป็นผู้ถือหุ้นสัญชาติไทยจำนวน951รายถือหุ้นรวมกันทั้งสิ้น231ล้าน786,426 หุ้นคิดเป็นร้อยละ 91.32 ของจำนวนหุ้นที่จำหน่ายได้แล้วทั้งหมดของบริษัทและมีผู้ถือหุ้นสัญชาติต่างด้าวจำนวน6รายถือหุ้นรวมกัน22,31,250 หุ้นหรือคิดเป็นร้อยละ 8.68 ของจำนวนหุ้นที่จำหน่ายแล้วทั้งหมดของบริษัทและในการประชุมวันนี้มีผู้ถือหุ้นและผู้รับมอบฉันทะแทนผู้ถือหุ้นผู้เข้าร่วมประชุมจำนวนรวม103รายโดยคิดเป็นผู้ถือหุ้นที่มาประชุมด้วยตัวเองจำนวน35รายและเป็นผู้รับมอบฉันทะแทนผู้ถือหุ้นจำนวน68รายนับจำนวนหุ้นได้ทั้งสิ้น177,351,468 หุ้นนะคะคิดเป็นร้อยละ 69.87 ของหุ้นที่จำหน่ายได้แล้วทั้งหมดของบริษัทถือเป็นครบองค์ประชุมตามกฎหมายและข้อบังคับที่38ของบริษัทนะคะซึ่งกำหนดให้ผู้ถือหุ้นและผู้รับมอบฉันทะจากผู้ถือหุ้นมาร่วมประชุมไม่น้อยกว่า25รายและต้องมีหุ้นนับรวมกันได้ไม่น้อยกว่า1 ใน 3ของจำนวนหุ้นที่ได้จำหน่ายแล้วทั้งหมดของบริษัทและในลำดับต่อมานะคะดิฉันขอเรียนเชิญคุณเควินคูมาชามาประธานกรรมการบริษัทและประธานเจ้าหน้าที่บริหารกล่าวต้อนรับท่านผู้ถือหุ้นและเปิดประชุมในฐานะประธานในที่ประชุม I would like to invite Mr. Kevin Kumar Sharma, Chairman of the Board of Directors and Chief Executive Officer of Thai Plastic Public Company Limited, to welcome all shareholders and open the meeting accordingly. Good afternoon. Good afternoon, everybody. It is my pleasure to welcome all shareholders to the extraordinary general meeting of shareholder meeting number 1/2018 of Thai Plastic Public Company Limited. Before the commencement of the meeting, I would like to introduce our directors and executives present at the meeting as follows. Mr. Therawit Busayapoka, Managing Director and member of the Executive Committee. Mr. Virasak Sutanvibu, Independent Director, Chairman of the Audit Committee and member of the Nomination and Remuneration Committee. Mr. Gran Chayabititsil, Independent Director, Chairman of the Nomination and Remuneration Committee
and member of the Audit Committee, Mr. Kittipat Sutisampat, Independent Director, Audit Committee member of the Nomination and Remuneration Committee, Mrs. Aradhana Lokia Sharma, Non-Executive Director, Mr. Yashovardhan Lokia, Non-Executive Director, Mr. Anil Kumar Kohli, Executive Director, Chief Technical Officer, Mr. Warapong Watipruk, Chief Financial Officer, Ms. Anong Sumpitayanaruk, Vice President of Finance and Administration and Company Secretary. In this meeting, I would now like to assign Mr. Tirawit Dusayapoka, our Managing Director, to conduct the meeting accordingly. Thanks. สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับการประชุมในครั้งนี้จะดำเนินการประชุมเป็นภาษาไทยเป็นหลักแต่เนื่องจากในที่ประชุมจะมีทั้งคนไทยและชาวต่างชาติฉะนั้นในการประชุมครั้งนี้ผมจะดำเนินการแปลเป็นภาษาไทยในบางส่วนที่คุณเควินได้แถลงและเพื่อความเข้าใจสำหรับที่ประชุมในบางคำถามที่มีผู้เข้าร่วมประชุมถามเป็นภาษาอังกฤษต่อคุณเควินผมจะทำหน้าที่เป็นผู้แปลคำถามเพื่อให้คุณเควินได้รับทราบและสลับกันไปนะครับก่อนจะเริ่มพิจารณาวาระตามวาระการประชุมผมใคร่จะขอชี้แจงวิธีการดำเนินการประชุมและขั้นตอนการลงคะแนนดังนี้นะครับตามข้อบังคับที่ 40 ของบริษัทเรื่องการออกเสียงลงคะแนนผู้ถือหุ้นลงคะแนนเสียงจะมีคะแนนเสียงเท่ากับจำนวนหุ้นที่ตนเองถืออยู่1หุ้นเท่ากับ1เสียงและเพื่อความสะดวกรวดเร็วในการออกเสียงคะแนนทางบริษัทได้นำระบบบาร์โค้ดมาใช้ตั้งแต่การลงทะเบียนและการนับคะแนนเสียงโดยผู้ถือหุ้นทุกท่านจะได้รับบัตรลงคะแนนตั้งแต่ตอนเข้าร่วมประชุมครับในการโหวตบริษัทจะเก็บบัตรลงคะแนนจากผู้ถือหุ้นและผู้รับมอบฉันทะเฉพาะผู้ที่ออกเสียงไม่เห็นด้วยหรืองดออกเสียงในแต่วาระหากผู้ถือหุ้นหรือผู้รับมอบฉันทะท่านใดไม่เห็นด้วยหรืองดออกเสียงขอได้โปรดยกมือเพื่อเจ้าหน้าที่ของเราจะได้เก็บบัตรนะครับกรณีที่มีผู้รับมอบฉันทะได้ลงคะแนนไว้ในแบบฟอร์มไว้แล้วตามหนังสือก็จะไม่มีการแจกบัตรลงคะแนนและการเก็บทางบริษัทก็จะนับคะแนนตามที่ได้ระบุในหนังสือมอบฉันทะดังกล่าวก่อนลงมติในแต่ละวาระบริษัทจะเปิดโอกาสให้ผู้ถือหุ้นได้ซักถามหรือแสดงความคิดเห็นในประเด็นต่างๆตามความเหมาะสมทั้งนี้ขอให้ท่านได้ยกมือและก็พร้อมกับแจ้งชื่อสกุลของท่านก่อนซักถามหรือแสดงความคิดเห็นต่อไปทั้งนี้เพื่อให้เป็นไปตามระเบียบปฏิบัติที่อาสาสมัครผู้ถือหุ้น2ท่านเพื่อเป็นพยานในการนับคะแนนเสียงครับขอบคุณครับก็ได้อาสาสมัครจากที่ประชุม2ท่านนะครับท่านแรกคือคุณสมชายประจิตเป็นผู้เข้าร่วมประชุมด้วยตนเองท่านที่2คือคุณสุวัฒน์เดือนแจ่มเป็นผู้เข้าร่วมประชุมโดยการรับมอบสัญญา
ทั้งสองท่านจะทำหน้าที่เป็นตัวแทนของผู้ถือหุ้นรายย่อยในการเป็นพยานในการตรวจนับคะแนนครั้งนี้ขอขอบคุณมาณที่นี้ครับพร้อมกันนี้คุณพระสินภูมิจิตกล้าจากสำนักงานกฎหมายขุนพลแอนด์แอสโซเซียตจะทำหน้าที่เป็นพยานในการนับคะแนนเสียงในครั้งนี้เช่นกันนะครับแล้วก็จะมีตัวแทนจากสมาคมส่งเสริมผู้ลงทุนไทยคือคุณทองทศแพงราชก็จะเข้าร่วมทำหน้าที่เป็นอาสาพิทักษ์สิทธิผู้ถือหุ้นคือผู้สอบบัญชีจากบริษัทสำนักงานบัญชี EY โดยสัญญาคุณอรวรรณเตชะวัฒนศิริกุลเราจะเข้ามาร่วมเป็นผู้สังเกตการณ์ในการประชุมครั้งนี้ด้วยมีผู้ถือหุ้นท่านใดจะมีข้อสักถามเกี่ยวกับวิธีการประชุมการลงคะแนนเสียงหรือไม่ครับเมื่อไม่มีเช่นนั้นนะครับผมขอเริ่มการประชุมตามระเบียบวาระที่ได้แจ้งตามหนังสือเชิญประชุมวาระที่ 1เป็นเรื่องประธานแจ้งให้ทราบในวาระนี้ผมขอเรียนเชิญท่านประธานชี้แจงให้กับที่ประชุมรับทราบต่อไปครับ In this agenda, I would like to invite Mr. Kevin Kumar Sharma, Chairman of the Board of Directors and Chief Executive Officer, to address the meeting accordingly. Good afternoon. In which TPAC made more positive progress towards our management mantra, which is we, TPAC, will be the packaging company with the best customer service in the world. Everything we do is centered around how we can serve our customers better. As I'm sure many of you are aware, many of TPAC customer relationships have spanned across decades, and of course we are very proud of this. But we must remember that our customers are only loyal to us for as long as we are able to deliver them best value. The minute someone else offers our customers better value, they will leave us and we can only blame ourselves for this. So for that reason, every day TPAC works to make sure that we are a packaging company with a customer service experience that is unrivaled. So let me highlight some of the efforts we made in 2017. First of all, let me start with people, as that is the most important. Management. After careful selection, TPAC brought in senior executives to further strengthen our business. Ever increasingly, the type of people we are bringing into the company are getting to be of a higher and higher standard. On the manufacturing side, one key hire we made was bringing in a vice president of R&D, Kun Pirom Popirom, sitting at the back. By strengthening our R&D, we hope to further improve, number one, our speed to manufacturing. How quickly is TPAC able to take an idea from the concept stage to final product manufacturing on our shop floor? And of course, two, innovation capability. We are a solution provider and we must have the capability to provide innovative solutions. Additional hires we made was also in IT. Mr. Dheeraj Madan. For the first time in our company's history, do we now have an in-house IT professional highly skilled in ERP systems. The bigger we get, the more robust must our IT backbone become. And with the hire of Dheeraj, we can expect upgrades to our IT backbone in the future. We have also brought in our CFO, Kun Warapong, who was introduced prior. Again, a higher level of financial sophistication is required by TPAC as we now begin our acquisition journey, which brings me to our second highlight of 2017, that being M&A. Again, for the first time in our company's history, we embarked on M&A with the signing of Sunrise Containers in India. In order to be the packaging company with the best customer service in the world, it is important we begin to take steps to serve our customers outside of Thailand. The signing of Sunrise is a bold and brave move, of course with risk, but we must be bold and brave if we are to create a truly world-class company. We are the leader in Thailand, and with Sunrise soon to be called TPAC India, we will aim to be the leading player there. Our medium-term dream is to have a presence across many of Asia's large economies and serving our customers across the continent. In terms of operational excellence, in 2017, TPAC completed most compliance measures in order to achieve SSSC 22000, which is a food safety certification. We want to serve our customers in accordance with the highest production standards
and by seeking additional compliance certifications, we only become better. Happy to announce that earlier this year, TPAC was officially awarded this certification. The second important area of operational excellence for us is automation. With increased automation, not only do we become more productive, but very importantly, we reduce the risk of human error and we ensure our product quality and consistency are of the highest standards. Our automation systems all have to be customized and there's much trial and error before we are able to perfect such systems. In 2017, we perfected the automation for a significant SKU of ours for a multinational, and now we are well positioned to roll out this automation across a number of the machines that we are running for this SKU. Our ability to introduce cutting-edge customized automation systems onto our production floor is what is going to differentiate us and is going to become a bigger and bigger part of our differentiation in the years going forward. Lastly, the final 2017 highlight for us was further increasing our SEED corporate governance ratings to 4-star, which is a very good CG rating as awarded to us by Thai IoD. This is the second consecutive year of governance upgrades that we received, and again, we are proud to have delivered on what we said we were going to do since 2015. In terms of core financial performance, where core numbers exclude the one-off expenses related to M&A, TPAC's core net profit in 2017 was 114 million baht, with an increase of 9% compared to the previous year, and our core net profit margin improved by 30 basis points to 7.2%. I'd now like to hand over to Kunterawit Kusayapurka to run through the remaining agendas and also translate what I said. Thank you. ขอบคุณเกวินครับก็โดยย่อนะครับคุณเกวินก็ได้กล่าวสวัสดีต้อนรับทุกท่านเข้าร่วมการประชุมในวันนี้แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่มีร่วมในการสนับสนุนกิจการของบริษัทให้เจริญก้าวหน้ามาปี2560ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่มีความก้าวหน้ามากขึ้นในการดำเนินธุรกิจของบริษัทซึ่งบริษัทก็คาดหวังว่าเป้าหมายแรกก็จะเป็นบริษัทปัจจุบันที่มีการให้บริการลูกค้าที่ดีที่สุดโดยคำนึงถึงความพึงพอใจของลูกค้าเป็นสำคัญแล้วก็สรุปเหตุเรื่องสำคัญในปีที่ผ่านมาก็มีอยู่4เรื่องตั้งแต่เรื่องของการนำทีมผู้บริหารใหม่ๆที่มีประสบการณ์มากขึ้นเข้ามาบริหารงานในบริษัทเพื่อความพร้อมสำหรับการก้าวต่อไปในอนาคตเรื่องที่2เรื่องของการควบรวมกิจการซึ่งก็ได้เริ่มต้นเกิดขึ้นที่บริษัท Sunrise Container ประเทศอินเดียซึ่งในอนาคตก็จะใช้ชื่อว่า TPAC อินเดีย TPAC Packaging อินเดียเรื่องที่3ก็เป็นเรื่องของ Manufacturing Excellence ในความเป็นเลิศในด้านการปฏิบัติการทางบริษัทก็ได้ผ่านการรับรอง Food Safety FSSC 2002ก็เป็นมาตรฐานการจัดการทางด้านความปลอดภัยทางด้านผลิตภัณฑ์อาหารดำเนินการก็มีการพัฒนาทางด้านระบบอัตโนมัติ Automation แล้วก็เรื่องสุดท้ายก็คือข่าวดีที่บริษัทได้รับการประเมินในเรื่องของการกำกับดูแลกิจการหรือ PG เราได้ไปถึงระดับ4 ดาวนะครับซึ่งก็เป็นผลสำเร็จในปีที่ผ่านมาลำดับต่อไปผมขออนุญาตเข้าสู่วาระที่2ของการดำเนินการประชุมสามัญนะครับในการประชุมวาระที่2เป็นเรื่องพิจารณารับรองรายงานการประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นครั้งที่1ปี2561เมื่อวันที่15 มกราคมที่ผ่านมาการประชุมได้จัดทำขึ้นแล้วก็มีการจัดทำสำเนารายงานการประชุมเสร็จสิ้นภายใน14 วันและได้จัดส่งให้แก่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยพร้อมกับกระทรวงพาณิชย์ภายในเวลาที่กำหนดแล้วก็เผยแพร่ในบนเว็บไซต์ของบริษัทรายละเอียดก็ดังเอกสารหน้าที่ส่งให้ทางผู้ถือหุ้นหมายเลข2ทางคณะกรรมการของบริษัทพิจารณาแล้วขอให้ที่ประชุมผู้ถือหุ้นครั้งนี้รับรองรายงานการประชุมดังกล่าวครั้งนี้ด้วยไม่ทราบว่าท่านถือหุ้นใดมีความประสงค์จะขอแก้ไขข้อความใดๆในการประชุมหรือไม่ครับฉะนั้นขอมติเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบของวาระนี้นะครับก็คือเรื่องของรับรองรายงานการประชุมครั้งที่1ผู้ที่ประสงค์จะคัดค้านรายงานการประชุมหรืองดออกเสียง
กรุณายกมือเลยครับเมื่อไม่มีผู้ใดขอแก้ไขขอมติจากเลขานุการครับ ค่ะสำหรับวาระที่2นะคะระหว่างการประชุมมีผู้ถือหุ้นนะคะและผู้รับมอบสินค้าเข้ามาเพิ่มเติมนะคะรวมทั้งสิ้นเป็น115รายนับรวมจำนวนหุ้นได้ทั้งหมด226,727,460 หุ้นนะคะปัจจุบันการลงคะแนนเสียงสำหรับวาระที่2ได้เสร็จสิ้นลงแล้วโดยที่ประชุมมีมติรับรองรายงานการประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นครั้งที่1ประจำปีพุทธศักราช2561ด้วยคะแนนเสียงดังนี้นะคะผู้เห็นด้วยจำนวน226,727,460 เสียงคิดเป็น100%นะคะไม่มีผู้ใดไม่เห็นด้วยและไม่มีผู้ใดงดออกเสียงและไม่มีปัดเสียใดๆค่ะ ขอบคุณคุณดำรงครับต่อไปขออนุญาตเข้าสู่วาระที่3เรื่องพิจารณารับรองรายงานผลการดำเนินงานในรอบปี2560และพิจารณาอนุมัติงบการเงินที่สุดวันที่31 ธันวาคม 2560ก็สิ่งที่จะนำเสนอกับท่านผู้ถือหุ้นในวันนี้จะแตกต่างจากในเอกสารแนบบางส่วนนะครับเพื่อให้เข้าใจได้ชัดเจนมากขึ้นในภาพแรกจะแสดงให้เห็นถึงว่าบริษัทไทยทัสแพ็กเรามีรายได้จากการขายเพิ่มสูงขึ้นทั้งในส่วนของการขายลูกค้าในประเทศแล้วก็ในการขายลูกค้าต่างประเทศดังจะเห็นได้จากกราฟแท่งทางด้านซ้ายมือนะครับแล้วก็จากทางด้านขวามือแสดงให้เห็นถึงกลุ่มของลูกค้าที่เราให้การบริการอยู่ทั้งหมดก็จะเป็นในกลุ่มของสินค้าผู้บริโภคอุปโภคบริโภคครับในหน้าต่อไปเมื่อเรามองถึงกำไรขั้นต้นทางพัสแพ็กก็ยังสามารถมีความสามารถในการทำกำไรขั้นต้นสูงขึ้นอย่างสม่ำเสมอมีอัตราการเจริญเติบโตเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่เห็นได้ว่าตัวเลขโดยเฉลี่ยของการเติบโตของกำไรขั้นต้นมีที่ประมาณ 5.2%กราฟถัดไปจะแสดงถึงถ้าตัวเลข EBITDA margin ในช่วง3 ปีที่ผ่านมาบริษัทสามารถรักษา EBITDA margin ได้อยู่ในระดับที่ 16-17% อย่างสม่ำเสมอไม่ว่าในช่วง3 ปีที่ผ่านมาเราจะประสบเรื่องของภาวะทางเศรษฐกิจอย่างไรก็ตามยังรักษาระดับนี้ได้อยู่ครับเมื่อมองภาพถึง net profit margin หรือกำไรสุทธิเราสามารถทำอัตรากำไรตัวกำไรสุทธิในปีล่าสุดอยู่ที่107 ล้านบาทหรือ114 ล้านบาทเมื่อมองถึงตัว core profit ในสัดส่วนของ core profit ที่เราหมายถึงเมื่อหักค่าใช้จ่ายที่เป็นค่าใช้จ่ายเฉพาะที่เกิดขึ้นไม่เป็นปกติเกิดขึ้นครั้งเดียวเช่นค่าคอนซัลท์ต่างๆถ้ามองภาพรวมของการขยายตัวของ net profit โดยเฉลี่ย3 ปีที่ผ่านมาก็จะมีอัตราอยู่ที่ประมาณ 7%ถ้านำตัวเลขทั้งหมดมาเปรียบเทียบรวมกันระหว่างปีกับปีจะเห็นได้ว่าจะมีตัวเลขของการเจริญเติบโตในแต่ละกลุ่มสูงขึ้นแต่ว่าตัว return on asset นะครับผลตอบแทนต่อสินทรัพย์ก็มีกราฟแท่งที่สูงขึ้นตัวที่2ผลตอบแทนต่อส่วนของผู้ถือหุ้น on equity นะครับตัวนี้ตัวเลขอาจจะลดต่ำลงเหตุผลก็สามารถอธิบายได้ว่าในส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยทุนของเรามีจำนวนมากขึ้นจากการใช้สิทธิ์ของวอร์เรนต์เพื่อเปลี่ยนแปลงมาเป็นทุนมีผลทำให้อัตราส่วนตัวนี้ทำให้ลดลงแต่นั้นก็ดีตัว return สุทธิยังสูงขึ้นนะครับถ้ามองในเชิงของ return on capital employed ถัดไป ROCE ตัวเลขก็จะเป็นอัตราสูงขึ้นที่ 12.6% จากเดิม 12%อันนี้เป็นผลตอบแทนในส่วนของการลงทุนแล้วก็ core net profit ก็มีกำลังสูงขึ้นการสุดท้ายในภาพถัดไปแสดงให้เห็นถึง asset โดยรวมทรัพย์สินรวมก็มีตัวเลขที่สูงขึ้น
ในขณะที่ภาพขวามือทางด้านหนี้สิน liability กับลดถอยลงครับก็เป็นเรื่องที่ดีในภาพถัดไป equity ส่วนของผู้ถือหุ้นก็โตขึ้นแล้วก็ภาพสุดท้ายอัตราส่วน DE หรือ debt equity อัตราส่วนหนี้สินต่อทุนก็ต่ำลงอย่างไม่ชัดเหลือเพียง 0.2% ในสไลด์ถัดไปจะเป็นตัวเลขโดยละเอียดของงบการเงินโดยละเอียดซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเอกสารทั้งหมดก็ได้นำส่งให้แก่ท่านผู้ถือหุ้นในรายงานประจำปีก็จะไม่ขอลงลึกในที่นี้ก็ขอให้ท่านผู้ถือหุ้นได้ดูรายละเอียดเพิ่มเติมในงบการเงินรวมที่ส่งตามเอกสารแนบฉบับที่ 3 นะครับงบการเงินเหล่านี้ได้ผ่านการตรวจสอบจากผู้สอบบัญชีและผ่านการสอบทานจากคณะกรรมการตรวจสอบแล้วว่าถูกต้องและคณะกรรมการบริษัทก็ได้เห็นชอบแล้วเช่นกันในนามของคณะกรรมการบริษัทขอขอบคุณผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายโดยเฉพาะยิ่งผู้ถือหุ้นและลูกค้าผู้ขายสินค้าให้กับบริษัทพนักงานของบริษัทตลอดจนหน่วยงานราชการต่างๆที่ให้การสนับสนุนและมีส่วนร่วมในการทำให้บริษัทก้าวหน้ามาได้ดีโอกาสนี้ท่านผู้ถือหุ้นท่านใดมีความประสงค์จะสอบถามในรายละเอียดต่างๆขอเชิญสอบถามได้ครับถ้ามีผู้สอบถามผมจะขออนุญาตที่ประชุมลงมติเห็นชอบและไม่เห็นชอบนะครับใช้วิธีเดิมผู้ที่ไม่เห็นชอบหรืองดออกเสียงกรุณายกมือเมื่อไม่มีผู้ใดซักถามไม่มีผู้ใดไม่เห็นชอบขอมติจากเลขาธิการเลยครับค่ะระหว่างวาระการประชุมที่ 3 นี้นะคะมีผู้รับมอบฉันทะและผู้ถือหุ้นที่มาเข้าร่วมประชุมเพิ่มขึ้นนะคะจำนวน5 รายรวมทั้งสิ้น 9,103 หุ้นรวมเป็นผู้ถือหุ้นที่เข้าร่วมประชุมทั้งสิ้น120 รายนับเป็นจำนวนหุ้นได้226ล้าน736,563 หุ้นนะคะและบัดนี้การรวบรวมคะแนนเสียงสำหรับวาระที่ 3 ได้เสร็จสิ้นลงแล้วโดยที่การประชุมโดยที่ประชุมมีมติพิจารณารับรองรายงานผลการดำเนินงานในรอบบัญชีปีพุทธศักราช 2560 ได้อนุมัติงบการเงินประจำปีสิ้นสุดณวันที่ 31 ธันวาคม 2560 ด้วยคะแนนเสียงดังนี้นะคะผู้เห็นด้วย226,736,563 เสียงคิดเป็น100%นะคะไม่มีผู้ใดไม่เห็นด้วยและไม่มีผู้ใดงดออกเสียงและไม่มีบัตรเสียใดๆต่อไปขออนุญาตเข้าสู่วาระที่ 4 เรื่องพิจารณาอนุมัติจัดสรรเงินกำไรสุทธิประจำปีและจ่ายเงินปันผลคณะกรรมการบริษัทได้เห็นสมควรเรื่องการจัดสรรเงินกำไรสะสมเรื่องการสำรองตามกฎหมายซึ่งขณะนี้บริษัทได้สำรองตามกฎหมายครบถ้วนแล้วจำนวน 25.5 ล้านบาทจึงไม่จำเป็นต้องจัดสรรกำไรสะสมสำรองเพิ่มเติม1. ในเรื่องของนโยบายการจ่ายเงินปันผลบริษัทมีนโยบายการจ่ายเงินปันผลไม่ต่ำกว่า50%ของกำไรสุทธิหลังหักสำรองต่างๆตามที่บริษัทกำหนดไว้นั้นการจ่ายเงินปันผลในแต่ละปีจะขึ้นอยู่กับแผนการลงทุนตามความจำเป็นและความเหมาะสมอื่นในอนาคตเมื่อคณะกรรมการบริษัทมีมติเห็นชอบจ่ายเงินปันผลประจำปีแล้วจำเป็นจะต้องเสนอขออนุมัติต่อที่ประชุมผู้ถือหุ้นในวันนี้ขออนุญาตดูที่ตารางนะครับในปีนี้เรามีกำไรสะสมทั้งสิ้น107 ล้านบาทเป็นผลจ่ายต่อหุ้นที่ทางกรรมการได้ขออนุมัติในที่นี้คือ 0.13 บาทหรือ13 สตางค์อันนี้เป็นเงินปันผลที่จ่ายระหว่างการไปแล้ว10 สตางค์เงินปันผลในงวด6 เดือนหลังที่จะจ่ายในครั้งนี้คงเหลือ 0.03 สตางค์รวมเงินปันผลจ่ายทั้งสิ้นเป็นเงิน33 ล้านบาท
อัตราการจ่ายเงินปันผลต่อกำไรสุทธิเท่ากับ 30.7%เหตุผลที่การจ่ายเงินปันผลน้อยกว่านโยบายเงินปันผลที่กล่าวไว้นะครับเนื่องจากบริษัทมีโครงการควบรวมกิจการบริษัทในต่างประเทศตามที่ได้ประกาศในแผนการลงทุนซึ่งบริษัทจำเป็นจะต้องรักษากระแสเงินสดเพื่อการลงทุนให้เหมาะสมกับสถานการณ์ทางคณะกรรมการเห็นควรอนุมัติการจัดสรรกำไรสุทธิตามที่กล่าวไว้การจ่ายเงินปันผลการจ่ายเงินปันผลระหว่างการจะถูกคิดจากกำไรที่เสียภาษีในอัตรา120ซึ่งผู้ถือหุ้นประเภทบุคคลธรรมดาขอเครดิตภาษีเงินปันผลตามมาตรา 47 ทวีแห่งประมวลรัษฎากรได้เราได้เงินจ่ายเงินปันผลระหว่างการไปแล้วเมื่อวันที่ 8 กันยายน 2560 การจ่ายเงินปันผลสำหรับผลการเงินดำเนินงานนวด 6 เดือนหลังจะจ่ายในอัตราสิทธิ 0.03 บาทรวมเป็นทั้งสิ้น 7.6 ล้านบาทโดยเงินปันผลดังกล่าวจะจ่ายจากกำไรในอัตราเสียภาษี20%เช่นกันผู้ถือหุ้นที่มีสิทธิรับเงินปันผลตามข้อบังคับของบริษัทตามปรากฏรายชื่อและวันกำหนดรายชื่อผู้มีสิทธิรับเงินปันผลณวันที่ 4 พฤษภาคม 2561 และจะมีกำหนดการจ่ายเงินปันผลในวันที่ 18 พฤษภาคม โดยจะจ่ายเมื่อได้รับอนุมัติจากที่ประชุมผู้สามัญผู้ถือหุ้นในวันนี้แล้วไม่ทราบท่านหรือท่านใดจะประสงค์จะสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับวาระนี้หรือไม่ครับสวัสดีครับรบกวนสอบถามนิดนึงนะครับว่าจะไม่ต่ำกว่า4 ไตรมาสที่ผ่านมาก็คือปันผลทุกครึ่งปีเนี่ยได้ประมาณ10 กว่าตังค์ตลอดใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยคราวนี้มันเหลือ3 ตังค์ใช่ไหมครับเราคิดว่ากลางปีนี้แนวโน้มนะครับไม่ใช่คอมมิตนะครับแนวโน้มคิดว่าจากภาพที่เราเห็นปัจจุบันเนี่ยครึ่งปีหลังเนี่ยกับปีหน้าเนี่ยเราคิดว่าจะไอ้3 ตังค์เนี่ย percentage ตรงนี้เนี่ยมันจะถือว่าเป็น normal แล้วไหมครับหรือว่าแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวหรือปีนี้ปีเดียวขอบคุณครับขออนุญาตแจ้งชื่อผู้ถือหุ้นด้วยครับทำลงอนันทวีผลครับขอโทษครับขอบคุณครับครับในฐานะของคณะกรรมการบริหารนะครับทางคณะกรรมการบริหารก็ยังมุ่งมั่นที่จะดำเนินการจ่ายเงินปันผลเพื่อผลประโยชน์ของผู้ถือหุ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่กล่าวไปแล้วแล้วก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคณะกรรมการบริษัทเช่นกันทีนี้นั้นจะขึ้นอยู่กับผลประโยชน์ของภาพรวมของบริษัทเป็นหลักในสถานการณ์ที่มีความจำเป็นในเรื่องของการลงทุนต่างๆด้วยเพราะฉะนั้นจึงไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าเป็นตัวเลขมาตรฐานแล้วหรือยังไม่สามารถบอกได้ครับครับก็ไม่มีผู้ใดซักถามนะครับผมขออนุญาตให้ที่ประชุมลงมติเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบเป็นวิธีเดิมครับผู้ใดคัดค้านหรืองดออกเสียงกรุณายกมือครับเมื่อไม่มีผู้ใดคัดค้านผมขอมติจากเลขาธิการครับสำหรับวาระที่4นี้นะคะระหว่างการประชุมมีผู้ถือหุ้นเข้ามาเพิ่มเติม2 รายนับจำนวนหุ้นได้ 62,000 หุ้นนะคะ
รวมจำนวนรายทั้งสิ้น 122 ราย รวมเป็นนับจำนวนหุ้นได้ทั้งสิ้น 226,796,565 หุ้น และบัดนี้การรวบรวมคะแนนเสียงสำหรับวาระที่ 4 ได้เสร็จสิ้นลงแล้ว โดยที่ประชุมมีมติพิจารณาอนุมัติจ่ายจัดสรรเงินกำไรสุทธิประจำปี พ.ศ. 2560 และจ่ายเงินปันผลด้วยคะแนนเสียงดังต่อไปนี้นะคะเห็นด้วยจำนวน 226,796,565 เสียง คิดเป็นร้อยละร้อย และไม่มีผู้ใดไม่เห็นด้วยหรืองดออกเสียงใดๆ และไม่มีบัตรเสียใดๆค่ะ ขอบคุณคุณอนงค์ครับในวาระที่ 5 นะครับ เป็นวาระเรื่องพิจารณาเลือกตั้งกรรมการแทนกรรมการที่ออกจากตำแหน่งตามวาระก่อนจะเริ่มการประชุมในวาระนี้ คุณวีรศักดิ์ สุตันทวิบูลย์คุณอนิล กุมาโคลีและคุณนัชวดันโรเฮียซึ่งเป็นกรรมการที่มีส่วนได้เสียในวาระนี้ขออนุญาตออกจากห้องประชุมตามข้อบังคับของบริษัทข้อที่ 18 กำหนดให้กรรมการต้องออกตามวาระในการประชุมใหญ่สามัญประจำปีทุกครั้งเป็นจำนวน1 ใน 3ของจำนวนกรรมการทั้งหมดและมีสิทธิ์ได้รับเลือกตั้งกลับเข้ามาดำรงตำแหน่งกรรมการได้อีกที่ประชุมผู้ถือหุ้นจะต้องพิจารณากรรมการแต่งตั้งกรรมการเพื่อแทนที่ว่างในการประชุมสามัญประจำปีสำหรับปี 2561 นี้มีกรรมการที่ต้องออกจากตำแหน่งตามวาระ3 ท่านได้แก่คุณวีรศักดิ์ สุตันทวิบูลย์กรรมการอิสระคุณอนิล กุมาโคลีกรรมการบริหารคุณยัชวดันโรเฮียกรรมการในการประชุมครั้งที่ 4 ประจำปี 2560 เมื่อวันที่ 15 สิงหาคม 2560 ได้มีมติเห็นชอบหลักการให้ผู้ถือหุ้นส่วนน้อยเสนอระเบียบวาระการประชุมสามัญประจำปีและเสนอชื่อกรรมการล่วงหน้าตามหลักกำกับดูแลกิจการที่ดีเกี่ยวกับการดูแลสิทธิของผู้ถือหุ้นอย่างไรก็ดีไม่ปรากฏว่ามีผู้ถือหุ้นเสนอระเบียบวาระการประชุมและชื่อบุคคลเพื่อสมัครเป็นกรรมการแต่อย่างใดคณะกรรมการพิจารณาแล้วขออนุมัติต่อที่ประชุมสามัญประจำปีเพื่อแต่งตั้งกรรมการที่ลาออกทั้ง3 ท่านกลับเข้าดำรงตำแหน่งอีกวาระหนึ่งได้แก่คุณวีรศักดิ์ สุตันทวิบูลย์คุณอนิล กุมาโคลีและคุณยัชวดันโรเฮียทั้งนี้กรรมการสรรหาและกำหนดที่นายค่าตอบแทนได้พิจารณาคุณสมบัติกับบุคคลดังกล่าวแล้วเป็นผู้มีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์อันเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินงานของบริษัทและกรรมการลำดับแรกที่กล่าวถึงคือคุณวีรศักดิ์เป็นกรรมการอิสระครับก็มีคุณสมบัติที่สอดคล้องนิยามกรรมการอิสระของตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยในวาระนี้กรรมการผู้มีส่วนได้เสียจะไม่มีสิทธิ์ในเรื่องของการออกคะแนนครับสำหรับอำนาจกรรมการผู้ลงนามผูกพันกับบริษัทจะยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงขอให้ท่านผู้ถือหุ้นได้พิจารณาตามประวัติกรรมการที่รับแต่งตั้งที่ได้แสดงไว้ในเว็บไซต์ของบริษัทและแนบในหนังสือเชิญประชุมจะมีผู้ถือหุ้นท่านใดสอบถามประวัติของกรรมการแต่ละท่านเพิ่มเติมหรือไม่ครับยังไม่มีผมจะขออนุญาตเข้าสู่วาระการเลือกตั้งทั้งนี้จะใช้วิธีลงคะแนนเป็นรายบุคคลอันดับแรกขอให้ผู้ถือหุ้นลงมติการแต่งตั้งการกลับมาดำรงตำแหน่งของคุณวีรศักดิ์ สุตันทวิบูลย์อันดับแรกจะขอเป็นคุณอนิล กุมาโคลีนะครับขอให้แสดงสิทธิ์เรื่องของข
ข้อคัดค้านต่างๆ โดยการยกมือครับไม่มีผู้ใดคัดค้านผมขอมติจากเลขาครับ ค่ะสำหรับลำดับแรกนะคะที่ประชุมได้มีมติพิจารณาอนุมัติให้คุณอเนลกุมารโพลิเข้าดำรงตำแหน่งกรรมการของบริษัทต่อไปอีก1 วาระด้วยคะแนนเสียงดังต่อไปนี้นะคะผู้เห็นด้วยจำนวน 226,796,565 ล้าน565 เสียงที่เป็นร้อยไม่มีบัตรเสียและไม่มีผู้งดออกเสียงและไม่เห็นด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ขออนุญาตไปที่ท่านที่2นะครับกรรมการท่านที่2ในวาระนี้คือคุณยชวดันโรเฮียขอมติจากท่านผู้ถือหุ้นด้วยนะครับมีผู้ใดแสดงการคัดค้านหรือว่าออกเสียงกรุณายกมือครับเมื่อไม่มีผู้ใดคัดค้านขอมติจากกรรมการจากเลขาธิการ ค่ะสำหรับมติที่ประชุมพิจารณาอนุมัติให้คุณยาโชดันโรเฮียเข้าดำรงตำแหน่งกรรมการของบริษัทต่อไปอีก1 วาระด้วยคะแนนเสียงดังนี้เห็นด้วยจำนวน 226,796,565 เสียงที่เป็นร้อยไม่มีผู้ใดไม่เห็นด้วยและไม่มีบัตรเสียและไม่มีผู้ใดงดออกเสียงขอบคุณค่ะ กรรมการท่านที่3ครับคุณวีรศักดิ์สุตันทวิบูลย์ขอให้ผู้ถือหุ้นแสดงความจำนงโดยการยกมือนะครับเมื่อไม่มีผู้ใดคัดค้านขอมติจากเลขาธิการครับ ค่ะในระหว่างวาระที่5ลำดับที่3นะคะมีผู้ถือหุ้นและผู้รับมอบฉันทะเข้ามาประชุมเพิ่มจำนวน1 รายนับจำนวนหุ้นได้50 หุ้นรวมผู้ถือหุ้นที่เข้าร่วมประชุมทั้งสิ้น123 รายนับจำนวนเสียงได้ทั้งสิ้น226,796,615 หุ้นโดยที่ประชุมได้พิจารณาให้คุณวีรศักดิ์สุตันทวิบูลย์เข้าดำรงตำแหน่งกรรมการของบริษัทต่อไปอีก1 วาระด้วยคะแนนเสียงดังนี้ผู้เห็นด้วยจำนวนเสียงทั้งสิ้น 226,796,615 เสียงคิดเป็นร้อยไม่มีผู้ใดไม่เห็นด้วยและไม่มีผู้ใดงดออกเสียงและไม่มีบัตรเสียใดๆขอบคุณค่ะ กำลังเสร็จที่วาระที่5นะครับผมขอเรียนเชิญกรรมการทั้ง3ท่านกลับเข้าห้องประชุมครับ สำหรับบัตรโหวตวาระที่5นะคะขอรบกวนให้ผู้ถือหุ้นทุกท่านนะคะหลังจากเลิกประชุมแล้วขอให้ส่งบัตรโหวตนะคะที่เจ้าหน้าที่ด้านหน้านะคะณจุดลงทะเบียนขอบคุณค่ะ ในวาระที่6จะเป็นการพิจารณากำหนดค่าตอบแทนของคณะกรรมการบริษัทตามพระราชบัญญัติบริษัทมหาชนพ.ศ. 2535 มาตรา 90 ห้ามไม่ให้บริษัทจ่ายเงินหรือทรัพย์สินใดให้แก่กรรมการเว้นแต่จ่ายเป็นค่าตอบแทนตามข้อบังคับของบริษัทในกรณีที่ข้อบังคับของบริษัทไม่ได้กำหนดไว้การจ่ายค่าตอบแทนให้เป็นไปตามมติของที่ประชุมผู้ถือหุ้นซึ่งประกอบด้วยคะแนนเสียงไม่น้อยกว่า2 ใน 3ของจำนวนเสียงทั้งหมดของผู้ที่เข้ามาร่วมประชุมทางคณะกรรมการได้กำหนดนโยบายและหลักเกณฑ์ค่าตอบแทนกรรมการและกรรมการชุดย่อยโดยคำนึงถึงความเหมาะสมในภาระหน้าที่รับผิดชอบการแก้ไขปัญหาการตัดสินใจในการดำเนินธุรกิจเพื่อให้บรรลุเป้าหมายของบริษัท
ซึ่งได้เทียบเคียงกับบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและในอุตสาหกรรมเดียวกันโดยผ่านการพิจารณาจากกรรมการสรรหาและพิจารณาค่าตอบแทนแล้วนำเสนอต่อที่ประชุมผู้ถือหุ้นเพื่อขออนุมัติดังนี้ค่าตอบแทนคณะกรรมการบริษัทซึ่งจ่ายเป็นรายไตรมาสละ 80,000 บาทสำหรับประธานบริษัทและ 65,000 บาทสำหรับกรรมการบริหารและกรรมการที่ไม่ได้เป็นผู้บริหารและกรรมการอิสระโดยกรรมการบริษัทมีจำนวนรวมทั้งสิ้น 8 ท่านค่าตอบแทนดังกล่าวจะเป็นค่าตอบแทนสำหรับการประชุมไม่เกิน 6 ครั้งต่อปีในกรณีที่การประชุมมีการประชุมเพิ่มมากกว่า 6 ครั้งขึ้นไปตั้งแต่ครั้งที่ 7 จนถึงครั้งที่ 11 ไม่เกินจำนวน 5 ครั้งบริษัทจะจ่ายค่าตอบแทนให้แก่กรรมการอิสระเป็นจำนวนเงิน 43,333 บาทต่อท่านต่อครั้งเฉพาะสำหรับกรรมการอิสระที่เข้าร่วมประชุมสำหรับค่าตอบแทนคณะกรรมการตรวจสอบจะจ่ายเป็นรายไตรมาสละ 30,000 บาทต่อท่านโดยบริษัทมีคณะกรรมการตรวจสอบทั้งสิ้น 3 ท่านสำหรับกรรมการสรรหาและพิจารณาค่าตอบแทนจะจ่ายเป็นรายครั้งณวันประชุมครั้งละ 40,000 บาทโดยคณะกรรมการสรรหาพิจารณาค่าตอบแทนจำนวน 5 ท่านใน 5 ท่านนี้ประกอบไปด้วยกรรมการอิสระจำนวน 3 ท่านแล้วคณะกรรมการกำกับดูแลกิจการและกรรมการบริหารความเสี่ยงจะไม่มีค่าตอบแทนการจ่ายค่าตอบแทนใดๆเมื่อรวมแล้วบริษัทจะจ่ายค่าตอบแทนและกรรมการและอนุกรรมการสำหรับปี2561รวมทั้งสิ้นไม่เกิน 3,389,995 บาทปรากฏตามเอกสารที่ได้จัดส่งให้ท่านผู้ถือหุ้นท่านผู้ถือหุ้นท่านใดมีข้อสักถามในรายละเอียดเชิญครับถ้ามีข้อสักถามขออนุญาตให้ผู้ถือหุ้นลงมติเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบด้วยวิธียกมือเช่นเดิมสำหรับผู้ที่คัดค้านการกำหนดค่าตอบแทนหรืองดออกเสียงยกมือนะครับเมื่อไม่มีผู้คัดค้านหรืองดออกเสียงผมขอมติจากเลขานุการครับค่ะสำหรับวาระที่ 6 นี้นะคะการรวบรวมคะแนนเสียงได้เสร็จสิ้นลงแล้ว โดยที่ประชุมมีมติพิจารณาอนุมัติกำหนดค่าตอบแทนคณะกรรมการบริษัทประจำปี 2561 ด้วยคะแนนเสียงเห็นด้วยจำนวน 226,796,615 เสียงคิดเป็นร้อยละร้อยไม่มีผู้ใดไม่เห็นด้วยและไม่มีผู้ใดงดออกเสียงและไม่มีบัตรเสียใดๆขอบคุณค่ะครับขอบคุณครับสำหรับวาระต่อไปเป็นวาระที่ 7 เรื่องพิจารณาแต่งตั้งผู้สอบบัญชีและกำหนดค่าตอบแทนผู้สอบบัญชีประจำปี 2560บริษัทได้ปฏิบัติตามข้อบังคับข้อที่ 48 ผู้สอบบัญชีจะต้องไม่เป็นกรรมการพนักงานลูกจ้างหรือผู้ดำรงตำแหน่งหน้าที่ใดๆของบริษัทคณะกรรมการบริษัทได้พิจารณาแล้วเห็นสมควรอนุมัติแต่งตั้งผู้มีรายนามต่อไปนี้เป็นผู้สอบบัญชีครับ 1. คุณรุ่งนภาเลิศสุวรรณกูลผู้สอบบัญชีรับอนุญาตหมายเลขทะเบียน 3561 2. คุณพิมพ์ใจมานิชกรกิจผู้สอบบัญชีรับอนุญาตหมายเลขทะเบียน 4521ลำดับที่ 3. คุณโสพลเพิ่มสิริวัลลบผู้สอบบัญชีรับอนุญาตหมายเลขทะเบียน 3182หรือลำดับที่ 4. นายชัยพลสุขเกษตรถนนท์ผู้สอบบัญชีรับอนุญาตหมายเลขทะเบียน 3972หรือลำดับที่ 5. คุณอรวรรณเตชะวัฒนสิริกุลผู้สอบบัญชีรับอนุญาตหมายเลขทะเบียน 4807ทั้ง 5 ท่านจากบริษัทสำนักงาน EY เพื่อเป็นผู้สอบบัญชีของบริษัทประจำปี 2561และกำหนดค่าตอบแทนผู้สอบบัญชีไม่เกิน 2,200,000 บาท
ตามข้อเสนอของคณะกรรมการตรวจสอบที่ได้ร่วมพิจารณาการกรองอย่างเหมาะสมและคณะกรรมการบริษัทได้เห็นชอบแล้วไม่เห็นจากตารางจะพบว่าค่าตอบแทนดังกล่าวจะประกอบไปด้วยรายละเอียดต่างๆในปรากฏนะครับขอให้ท่านดูตามเอกสารได้ตามเอกสารแนบที่ได้จัดส่งให้แล้วหมายเลขที่ 6 อันหนึ่งเนื่องจากทางบริษัทได้มีบริษัทย่อยเกิดขึ้นนะครับคือที่ขายเครื่องที่อินเดีย Private Limited ในปัจจุบัน SRBC & Co LLP ซึ่งเป็นผู้ตรวจสอบอยู่ในกลุ่มเดียวกับสำนักงาน EY ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้สอบบัญชีประจำปี 2560 เป็นบริษัทย่อยค่าธรรมเนียมในการสอบบัญชีของบริษัทย่อยในปีที่เนื่องจากปีบัญชีของทางอินเดียจะแตกต่างไปนะครับปีบัญชีที่แล้วจะสิ้นสุดวันที่ 31 มีนาคม 2561 ค่าสอบบัญชีรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 880,000 รูปีหรือประมาณ 440,000 บาทไทยตัวเลขนี้จะเป็นตัวเลขของที่ไม่ได้แสดงบน presentation นะครับ แต่ขออนุญาตชี้แจงให้ผู้ถือหุ้นได้รับทราบตามข้อมูลทั้งหมดท่านผู้ถือหุ้นท่านใดมีข้อสอบถามหรือจะซักถามขอเรียนเชิญด้วยนะครับเมื่อไม่มีผู้ซักถามก็ขอให้ลงมติเห็นชอบการแต่งตั้งผู้สอบบัญชีแล้วก็ค่าตอบแทนผู้สอบบัญชีประจำปี 2561เป็นจำนวนเงิน 2,200,000 บาทมีผู้คัดค้านหรืองดออกเสียงกรุณายกมือนะครับเมื่อไม่มีผู้ใดคัดค้านหรืองดออกเสียงขอมติจากเลขานุการด้วยครับระหว่างวาระที่ 7 นี้นะคะมีผู้ถือหุ้นและผู้รับมอบฉันทะเข้ามาร่วมประชุมเพิ่มขึ้นเป็นจำนวน3รายนับจำนวนหุ้นได้3หุ้นรวมเป็นจำนวนผู้ถือหุ้นที่เข้าร่วมประชุมทั้งสิ้น126รายนับจำนวนเสียงได้ทั้งสิ้น226,796,618 หุ้นและโดยที่มติพิจารณาอนุมัติแต่งตั้งผู้สอบบัญชีและกำหนดค่าตอบแทนผู้สอบบัญชีประจำปี 2561 ด้วยคะแนนเสียงดังนี้ผู้เห็นด้วยจำนวน 226,796,618 เสียงคิดเป็น100%และไม่มีผู้ใดไม่เห็นด้วยและไม่มีผู้งดออกเสียงใดๆและไม่มีบัตรเสียขอบคุณค่ะขอบคุณครับวาระต่อไปเป็นวาระที่ 8 เรื่องพิจารณาอนุมัติการเข้าซื้อหุ้นสามัญทั้งหมดของบริษัทคัสตอมแพ็คจำกัดท่านผู้ถือหุ้นกรุณาดูตามเอกสารหมายเลขนะครับหมายเลข 7สำหรับบริษัทที่ประสงค์เข้าซื้อหุ้นสามัญคือบริษัทคัสตอมแพ็คมีหุ้นทั้งสิ้น 10,143,137 หุ้นนะครับตามไว้หุ้นละ 10 บาททางคัสแพ็คจะมีความประสงค์จะเข้าซื้อ100%ของทั้งหมดทั้งนี้การซื้ออันนี้ถือว่าเป็นการโอนกิจการบริษัทเอกชนมาเป็นของบริษัทตามมาตราที่ 107 วงเล็บ 2 วงเล็บขอไข่แห่งพระราชบัญญัติบริษัทสาธารณชนต้องได้รับการมัดจากที่ประชุมผู้ถือหุ้นของบริษัทรายละเอียดตามเอกสารหน้าหมายเลข 7ก็ได้ส่งให้ท่านทั้งหลายแล้วนะครับในการเข้าทำรายการซื้อหุ้นจะต้องได้ดำเนินการหลังจากผ่านอนุมัติของผู้ถือหุ้นเท่านั้นนะครับมูลค่ารวมของการดำเนินครั้งนี้เป็นเงินทั้งสิ้น107 ล้านบาทเท่ากับเป็นการซื้อหุ้นในอัตราหุ้นละขึ้นละ10 บาทโดยประมาณละ10 จุดคิดนะฮะเดี๋ยวมาดูตามตารางก็ขออนุญาตอธิบายถึงธุรกิจของบริษัทคัสตอมแพ็คเล็กน้อยนะครับบริษัทคัสตอมแพ็คเป็นบริษัท
ที่ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์พลาสติกตั้งอยู่ที่เลขที่ 75/2 ซอยร่วมใจหมู่ที่ 9 ถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่ 18.8 ตำบลบางฉลงอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการมีทุนจดทะเบียนที่ชำระแล้วจำนวนเงิน100 บาทตามที่กล่าวไปมูลค่าทางบัญชีหรือ book value ณวันที่ 31 ธันวาคมที่ผ่านมามีมูลค่าทั้งสิ้น145 ล้านบาท3,9,578 บาทเมื่อดูตามฐานะทางการเงินและผลการดำเนินงานในปี 2560 จำนวนทรัพย์สินทั้งหมดในปัจจุบันมีจำนวนทั้งสิ้น188 ล้านบาทหนี้สิน 43.6 ล้านบาทนะครับส่วนผู้ถือหุ้นมูลค่า145 ล้านบาทราคา book value หรือมูลค่าทางบัญชีนับว่าเป็นมูลค่าบัญชี145 ล้านบาทตอนนี้นะครับtransaction price หรือราคาที่ทำการซื้อขายจะซื้อขายที่ราคา107 ล้านบาทนะครับเมื่อคิดเป็นราคาต่อหุ้นเป็นอัตรา 10.549 บาทต่อหุ้นขณะที่ book value อยู่ที่ 14.326 บาทต่อหุ้นทั้งนี้ผลการดำเนินงานในรอบ 3 ปีที่ผ่านมาในปี 2560 จะเห็นว่าผลการดำเนินงานก็จะตกลงไปหน่อยหนึ่งครับรายได้รวม 289.9 ล้านบาทแล้วก็มียอดขาดทุนสุทธิ 6 ล้าน 2 นะฮะนี่เป็นตัวเลขของปีล่าสุดทั้งนี้ในการเข้าซื้อหุ้นของบริษัทเอกชนดังกล่าวเนี่ยเราจำเป็นจะต้องมีการคำนวณขนาดของรายการ4 เกณฑ์ตามเกณฑ์ของตลาดหลักทรัพย์นะครับเกณฑ์ที่แรกที่เราจะพิจารณาคือเกณฑ์ของมูลค่าสินทรัพย์ตัวตนสุทธิหรือ NTA ซึ่งเมื่อคำนวณแล้วออกมาได้ตัวเลขที่13.7 เกณฑ์ที่ 2เรื่องเกณฑ์กำไรสุทธิจากการดำเนินงานเทียบสัดส่วนระหว่างบริษัทที่เราเข้าไปซื้อกับของเราเองนะฮะอันนี้ไม่สามารถคำนวณได้เพราะว่าเป็นมีผลกำไรที่ติดลบเกณฑ์ที่ 3ที่จะพิจารณาคือเกณฑ์มูลค่ารวมของสิ่งตอบแทนอันนี้ไม่ได้ตัวเลขออกมาจะอยู่ที่ 11.4 แล้วก็เกณฑ์สุดท้ายเกณฑ์มูลค่าหุ้นทุนนะฮะที่ออกชำระสินทรัพย์อันนี้ไม่สามารถคำนวณได้เนื่องจากไม่มีการออกหุ้นใดๆเมื่อรวมทั้ง4ข้อพิจารณาแล้วมีตัวเลขอยู่ต่ำกว่า15%จึงถือว่าการทำธุรกรรมวันนี้เนี่ยจะถูกยกเว้นในเรื่องของหลักเกณฑ์ที่มีการทำรายการที่มีนัยสำคัญอย่างไรก็ดีเรายังจำเป็นที่จะต้องให้มติส่วนนี้เนี่ยการรับองค์กิจการในส่วนนี้มาเนี่ยต้องผ่านการมติเห็นชอบของผู้ที่ประชุมผู้ถือหุ้นซึ่งต้องการเสียงรับรองไม่น้อยกว่า3 ใน 4อาจจะมีผู้ถือหุ้นสอบถามถึงผลประโยชน์ที่เราคาดว่าจะได้รับเมื่อมีการซื้อกิจการของบริษัท Custom Pack ก็ขอเรียนชี้แจงดังนี้นะครับการเข้าซื้อหุ้นสามัญของ Custom Pack ถือเป็นการขยายโอกาสการลงทุนของ Custom Pack เราเองนะฮะเป็นการขยายฐานการผลิตสินค้าของบริษัทแล้วก็การขยายฐานลูกค้าด้วยทั้งนี้เราก็เชื่อว่าจะสามารถเพิ่มการเติบโตทั้งด้านรายได้และก็กำไรให้แก่บริษัทและพาสแพ็กโดยรวมได้ในอนาคตสำหรับแหล่งเงินที่จะใช้ในการซื้อกิจการทางนี้จะเป็นได้มาจากกระแสเงินสดจากการดำเนินงานของบริษัทเองแล้วก็จากเงินกู้จากสถาบันการเงินทั้งนี้ทางคณะกรรมการได้มีมติเห็นชอบให้เสนอต่อที่ประชุมสามัญผู้ถือหุ้นในวันนี้เพื่ออนุมัติการเข้าซื้อหุ้นสามัญทั้งหมดของ Custom Pack ซึ่งถือเป็นการรับโอนกิจการบริษัทเอกชนตามมาตรา 107 วงเล็บ 2 วงเล็บ ข แห่งพระราชบัญญัติบริษัทมหาชนในวาระนี้ต้องการเสียงรับรองจากผู้ถือหุ้นไม่น้อยกว่า3 ใน 4โอกาสนี้ขอเรียนเชิญผู้ถือหุ้นที่มีข้อสักถามในประเด็นนี้ในวาระนี้เชิญครับสวัสดีครับคำลงอนันทวิทย์มีใครก่อนนะครับอยากจะสอบถามว่า
ทางคัสตอมแพ็คเนี่ยเราทำไมถึงสนใจเขาแล้วคุยกันมานานหรือยังแล้วทำไมเขาถึงยอมขายให้เราแล้วก็รายละเอียดคร่าวๆว่าเขาทำเป็นแพ็กเกจพลาสติกประมาณไหนแล้วแนวโน้มปีนี้ปีหน้าการเติบโตมันจะยังไงครับธุรกิจที่ทางคัสตอมแพ็คทำอยู่จะเป็นธุรกิจในแนวเดียวกับที่ไทยพาสแพ็คเราทำอยู่คือผลิตขวดปัจจุบันประเภทขวดแล้วก็ฝาแล้วก็ภาชนะอื่นๆที่เป็นพลาสติกก็เป็นมาของบริษัทคัสตอมแพ็คเปิดดำเนินการมาแล้ว 49 ปีแล้วพอเป็นบริษัทแรกๆในเมืองไทยเลยเป็นบริษัทที่ทำพลาสติกแรกๆสำหรับการดำเนินงานที่ผ่านมาเหตุผลที่ผู้ถือหุ้นสอบถามว่าทำไมถึงเจ้าของในปัจจุบันถึงได้ขายนะทั้งนี้จะต้องเท้าความถึงความเป็นมาของบริษัทนี้มีจากที่ที่กล่าวไว้ว่ามีความเป็นมาถึง 49 ปีนะผ่านการถือหุ้นจากเจ้าของมาแล้วหลายรอบบางช่วงเวลาถือหุ้นโดยบริษัทฝรั่งก็เคยแล้วก็บริษัทฝรั่งที่เข้ามาร่วมทุนหรือเข้ามาลงทุนทั้งหมดเนี่ยก็ได้ถอยออกไปหรือด้วยเหตุผลคนใดก็แล้วแต่ครับในสุดปัจจุบันผู้ถือหุ้นล่าสุดจะเป็นผู้ถือหุ้นกลุ่มprivate ก็คือกลุ่มครอบครัวที่ถือหุ้นแล้วก็ดำเนินการในธุรกิจมาโดยตลอดจนกระทั่งจุดหนึ่งถึงจุดหนึ่งครอบครัวที่ถือหุ้นอยู่เขาต้องการ exit ไปจากธุรกิจเพื่อจะไปทำธุรกิจอื่นเราก็เห็นได้ว่าเป็นช่องทางอันดีของไทยพาสแพ็คเราที่จะก้าวไปข้างหน้าเราพิจารณาทั้งในเรื่องของกำลังการผลิตที่มีอยู่แล้วฐานลูกค้าที่มีอยู่กำลังพลเราก็สามารถเข้าไปดำเนินการต่อได้ทันทีโดยไม่ต้องใช้เวลาในการขยายอะไรต่างๆมากนักแล้วก็คำถามอีกคำถามหนึ่งที่ผู้ถือถามมาก็คือเรื่องการเจริญเติบโตด้วยเหตุที่เรามองดูแล้วว่าลักษณะธุรกิจจะมีความเหมือนกันอยู่แล้วก็ทำเลที่ตั้งที่เอื้อมหน่วยกันไทยพาสแพ็คปัจจุบันเราอยู่ฝั่งทนอยู่ทางทิศตะวันตกโดยคัสตอมแพ็คเนี่ยปัจจุบันอยู่พื้นที่บริเวณเส้นบางนาตราดนะครับก็อยู่ในภาคพื้นตะวันออกของประเทศเรามองว่าการร่วมนี้จะทำให้เรามีฐานการผลิตทั้งสองฝั่งในอนาคตเราก็สามารถจัดแบ่งสรรกำลังการผลิตให้เหมาะสมกับฐานลูกค้าในแต่ละจุดส่วนหนึ่งก็สามารถที่จะจัดการในเรื่องของโลจิสติกได้ดีมีการแชร์กันเรื่องของกำลังพลเรื่องของความรู้ต่างๆในการผลิตเทคนิคการผลิตต่างๆเทคโนโลยีก็เชื่อว่าจะเป็นซินเนอร์จีที่ดีครับแล้วโอกาสเติบโตเป็นยังไงครับหรือว่ามันอยู่ที่ไลเซชั่นหรือมันใช้ไปประมาณปัจจุบันขนาดของธุรกิจที่ทางคัสตอมแพ็คทำอยู่ถ้าเมื่อคู่ดูจากตัวเลขครับคัสตอมแพ็คมียอดขายอยู่ที่ประมาณ300 ล้านในขณะที่ไทยพาสแพ็คมียอดขายที่ประมาณ 1,600 ล้านแต่เรามองว่าทรัพยากรที่มีอยู่ที่โรงงานที่คัสตอมแพ็คเนี่ยขนาดที่ดินต่างๆเนี่ยมีขนาดพอๆกับไทยพาสแพ็คที่โรงงานปัจจุบันมีภายใต้เนื้อที่ 14 ไร่ซึ่งก็พอกับไทยพาสแพ็คที่เรามี3 โรงงานรวมกันดังนั้นก็เชื่อว่าเป็นฐานที่เราสามารถขยายออกไปขยายกำลังการผลิตได้ดีในอนาคตปัจจุบันอดีตที่ผ่านมาก็อาจจะมีการจัดสรรการใช้พื้นที่ utilization ของเครื่องจักรถือว่าต่ำมากสำหรับที่คัสตอมยังเป็นรูมที่เราจะให้เราเพิ่ม capacity ต่างๆได้มากทีเดียวต่ำแบบว่าต่ำกว่าครึ่งเลยไหม30-40อะไรอย่างนี้นะครับมันต่ำน่ากลัวไหมครับถ้าน่ากลัวก็โอกาสกลับมาเหมือนสแตนดาร์ดน่าจะเยอะเรามองว่าไม่ใช่ว่าต่ำแต่ว่าคือบางเครื่องก็อาจจะไม่สมควรไม่ได้ถูกใช้งานนะฮะแล้วก็เทียบในเชิงง่ายๆว่าพื้นที่ 14 ไร่ที่คัสตอมแพ็คมีเมื่อเทียบกับไทยพาสแพ็คปัจจุบันเรามี 18 ไร่ทั้งหมดไทยพาสแพ็ค4 โรงงานรวมกัน 18 ไร่แต่ที่คัสตอมแพ็คโรงเดียว 14 ไร่คือถ้าเราทำจัดเลเยอร์ต่างๆให้เหมือนกับไทยพาสแพ็คเราเนี่ยที่คัสตอมแพ็คก็ทำอะไรได้อีกเยอะ
Most Honorable Chairman, Most Honorable CEO, Most Honorable Directors, Mr. Lohia and Mrs. Aradhana Lohia Sharma, and all eminent directors. My regards to you. I came here to encourage you for your good results, and you are taking new leaps further to expand your business. Coming to the debentures, you have already adopted the best feature available in the market, Thai market, that is perpetual and revolving. I congratulate to you, Mr. Kevin Sharmaji, CEO. But one thing is left: perpetual, revolving, or hybrid. If you put hybrid, there is an attraction by the commercial banks. Recently, Basel III has two tiers, tier 1, tier 2. Tier 2 is having equity linked. Any financial instrument available that is equity linked, they can invest. If the bankers come to invest in your product, their tier 2 will strengthen and investment will be more stable. Why I am suggesting you? Top 3 or top 5 banks, as on today, still having not performing the minimum norms of tier 2 ratio, but overall credit adequacy ratio is completed. Means tier 1 is there having extra adequacy, but tier 2 they are still lacking, and they have the time to invest further, or they have to issue their own equity. So please look into this. If you can link to your own equity, equity link means debt plus equity, hybrid, it will become hybrid. And 20 years is a good span of period you are putting. Another thing which I object, type of debenture. As per CAC, Coalition Against Corruption, some of the guidelines put by IOD, with or without a name registered, I would suggest that please put with a name so that you can recognize. End of the quarter, end of the period, you pay the interest, name is recorded. It should be not without a name. This is my kind and humblest suggestion to you. Another thing's coming to you, what is your credit rating for the debentures at the moment? Looking your debt equity ratio very attractive, 0.2. Debt equity ratio, you should put 3 debt equity ratio, means debt equity ratio simple as required by MOC, SEC and SCT. Number 2, interest bearing debt equity ratio, that will be more lower. And you are having positive operating cash flow at the moment, very attractive. Congratulations to all the directors. Also less cash equivalents, means you are a self-finance company, very strong company you are having. So that debt equity ratio should be shown. You can follow whatever investors like to follow. SEC, SCT and MOC follow DE ratio simple. Investors follow interest bearing debt equity ratio, but institutional investors follow net interest bearing debt equity ratio, means the money is already held within your house, cash rich company, net cash you are having. This is the showing inner strength, means your debt equity ratio you will show more strengthening. I have one point more. Before you have the debentures issue, you have to apply for credit rating. You are having net profit, you are having debentures and amortization together. Can you also add as a footnote cash profit, means net profit plus depreciation. Depreciation is a non-cash item, and this way your net profit will be enhanced upway and your credit rating can be improved. I also appreciate the few of the bright and brilliant balance sheet having premium on share capital 302.92. Congratulations for having such beautiful adornment in this. Another appreciation, your OD is nil, current portion of long-term loans nil. It means your current ratio improved already, very nicely done. So your balance sheet all the way for institutional investor, very strong, very good and commendable. Kindly keep it up. Last thing, regarding your debentures, when you apply for the credit rating for TRIS, Fitch or outside agencies, whatever you like from Singapore, where you want to put your debentures in the market, in Thai market or outside market, please look into the credit rating which can give you better. Don't look for Moody or S&P or TRIS, which is giving you the higher, adopt that and show to that, so this will help you. For example, Fitch is very friendly to Thailand. They are giving A plus,
AA, AAA easily as compared to S&P and Moody. They are not giving BBB3 or like this A, very difficult to get in. So please, that is giving you more better and better rating because investor looking the name A plus, AA or AAA. From where it is coming, trace or from anywhere, but they like that a company is having A means very, very strong fundamentals of the company are there. I would appreciate your investment prospects in future. You are a growing company. Both the feature of operating cash flow and investing you put for your credit rating means you are having positive operating cash flow all the 3 years. And investing cash flow all the 3 years, it means value and growth company together. I appreciate this feature and combination that you are top 50 growth companies and value companies of the SET or MAI, where it is there. Thank you very much. I came here to encourage Mr. Kevin Sharma. Please go and grow like anything, exponentially growth with all fiscal discipline, with all parameters you are following. Very attractive balance sheet. Congratulations. Thank you. ในวาระนี้มีผู้ถือท่านใดจะสอบถามไหมครับเรายังอยู่ในวาระที่ 8 คือท่านประธานครับผมทองทศแพงราชนะครับอาจารย์ผู้ถือหุ้นสมาคมส่งเสริมหุ้นทุนไทยจากงบของต้นแผกเนี่ย3 ปีที่ผ่านมามันดาวลงมาตลอดนะไม่แน่ใจว่าเกิดจากประสิทธิภาพของเครื่องจักรหรือว่าทีมงานขายเขามีปัญหาหรือเปล่าทีนี้ในแง่ของเราเนี่ยคือเราไปมองที่ประเด็นพื้นที่ที่ตั้งอย่างเดียวหรือเปล่าหมายความว่าเราจะต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมในตรงจุดนั้นเพื่อที่ทำให้มันดีขึ้นหรือว่าเราจะต้องมีการปรับปรุงตัวโครงการตัวโรงงานหรือว่าทีมงานต่างๆด้วยเพื่อให้มันสามารถที่จะเจริญขึ้นมาได้และคาดว่าทางคัสตอมแพ็กเนี่ยจะทำประโยชน์ให้เราได้อย่างดีที่สุดเนี่ยประมาณสักเท่าไหร่ครับครับจากคำถามของผู้ถือหุ้นนะครับเราทราบดีฮะในตัวเลขผลประกอบการที่ผ่านมาใน3 ปีตัวเลขที่เมื่อครู่ปรากฏบนจอก็เห็นได้ว่ามีการเคลื่อนไหวแต่เราขณะเดียวกันเราก็ทราบถึงที่มาของความเป็นไปของการดำเนินธุรกิจในช่วง3 ปีที่ผ่านมาการดำเนินธุรกิจในตลาดสินค้าอุปโภคบริโภคในประเทศไทยเราเองเนี่ยถือได้ว่าเศรษฐกิจในช่วงขาลงในภาพรวมนะครับภาวะแบบเช่นนี้เนี่ยเกิดขึ้นกับหลายกิจการประกอบกับทางด้านผู้ถือหุ้นของบริษัทคัสตอมแพ็กเองเนี่ยในรอบ3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีแนวทางที่จะขยายการลงทุนหรือการปรับปรุงการผลิตเพื่อให้อยู่ในธุรกิจดำเนินคงไปอยู่ในเช่นว่าเครื่องจักรประสิทธิภาพดีขยายตลาดนะครับทำสิ่งใดต่างๆเพื่อให้ลดต้นทุนเพื่อภาวะการแข่งขันสิ่งเหล่านี้ถูกขาดหายไปในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาไทยพาสแพ็กเรามองเห็นว่าส่วนนี้เนี่ยสิ่งที่ไทยพาสดำเนินการอยู่ตลอดระยะเวลา30 กว่าปีเป็นเพราะว่าไทยพาสแพ็กเราไม่ได้อยู่นิ่งเรามีการขยับเคลื่อนไหวตัวเองตลอดพัฒนาศักยภาพของตัวเองตลอดเราก็เชื่อว่าความรู้ต่างๆที่เรามีเนี่ยเราก็สามารถนำในส่วนนี้เนี่ยเข้าไปพัฒนาทำให้คัสตอมแพ็กเนี่ยสามารถพลิกฟื้นสถานการณ์ต่างๆขึ้นมาได้เรามองถึงหลายๆสิ่งหลายอย่างส่วนที่ผู้ถือหุ้นพูดมาแนะนำมาก็เป็นส่วนที่เราเล็งเห็นครับแน่นอนครับในอนาคตอันใกล้หลังจากที่เราควบคุมกิจการก็จะมีการปรับปรุงทางด้านการลงทุนขยายฐานการผลิตเครื่องจักรมีการจัดวางเลเยอร์มีการใช้ระบบอัตโนมัติต่างๆเพิ่มขึ้นเพื่อจะให้มีต้นทุนการผลิตมีการบริการกับลูกค้าที่ดีขึ้นและในที่สุดผลประโยชน์ต่างๆก็จะตามมาถ้าถามถึงผลตัวเลขที่เราจะได้รับเราก็เชื่อมั่นว่าตัวนี้ก็จะเป็นแหล่งสร้างรายได้ให้เราได้ครับเรามั่นใจครับสอบถามและทำลงนทวีพลนะครับอยากจะรู้ว่าตัวคัสตอมแพ็กนี่เราคุยกันนานยังครับแล้วเราพูดถึงเนี่ยเราคุยกับเขาเนี่ยถือว่าเราได้ราคาดีมากเนี่ยมันเขาก็เห็นในสิ่งที่เราเห็นนะฮะว่าอนาคตเป็นยังไงทีนี้เนี่ยมันมีบทเรียนอะไรที่ได้จากการคุยตรงนี้เพื่อที่ว่าไปใช้ในอนาคตอะไรนี้ด้วยไหมครับ
ประมาณนี้ครับ จริงๆแล้วเริ่มมีการพูดคุยกันมาประมาณเกือบ1 ปีแต่ก็หยุดไปนะฮะเพราะอะไรเช่นเราขอเข้าไปดูโรงงานอะไรเงี้ยเขาจะเบรกไว้ไม่ให้ดูไม่รู้จะเข้าไปทำยังไงต่อใช่ไหมครับแล้วก็หยุดมาถึงพักหนึ่งก็เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นมาในช่วงประมาณ5-6 เดือนหลังนี้เองที่เริ่มมีการพูดคุยในรายละเอียดแล้วก็เริ่มเข้าไปดูในตัวเลขมีการเจรจาต่อรองราคาต่างๆในช่วง5-6 เดือนแล้วก็ถามว่ามีผู้ซื้ออื่นในตลาดที่สนใจเข้ามาร่วมตรงนี้ด้วยหรือไม่ก็มีอยู่ แต่ด้วยความที่เราเองมีการพูดคุยกันที่เจ้าของปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างจะเปิดเผยแล้วก็มีความสบายใจที่จะคุยกับเรา อาจจะคุยของคนอื่นเป็นไงไม่ทราบนะครับ แต่ว่าผมคุยกับเราแล้วเขารู้สึกเขาสบายใจ เราก็สามารถคุยต่อได้แล้วก็ในสุดก็เป็นอันว่าตกลงกันได้ถามว่าบทเรียนอย่างไร ก็คงจะมีอยู่บ้างแต่ไม่สามารถว่าจะเรียกเรียนเป็นคำพูดยังไงมีผู้ถือท่านใดจะสอบถามเพิ่มเติมไหมครับถ้ายังไม่มีหรือยังคิดไม่ออกเราอาจจะรวบรวมไปอยู่ที่วาระสุดท้ายได้นะครับในโอกาสนี้ผมขอให้ที่ประชุมลงมติวาระที่ 8 นะครับ I have one question more. on this agenda Right. about this agenda only please Regarding page 22 of agenda 8. Regarding page 22 of agenda 8, net profit 2560 within bracket 6200. Do you also get deferred tax assets benefit of this carry forward loss? Have you considered? I'm sorry which one please Page 22 of your presentation on agenda 8, net profit within bracket 6200 in the year 2560. If you get deferred tax assets benefit also to be enumerated as a footnote, this is the benefit we may be getting in next 5 years from our taxable profits. This is my question, consideration. Yeah, that's noted. As we are buying the shares in the company, we should be able to get that as we are taking over the company. My question again coming, because this business will continue as a continuous business, and Thai revenue code will allow if the business is acquired and continued, means discontinued business you cannot get deferred tax assets benefit. So business you are acquiring having loss is having an asset means deferred tax assets. You can recoup this from your future 5 years profits coming in, and this will give advantage to your company to have the corporate tax, effective tax rate to be reduced with this benefit. So that's the thing I would like to highlight, that please put a footnote that deferred tax assets benefit is available. This will attract to the investor. Yeah. Thank you. ครับสำหรับการลงมติในวาระที่ 8ผมขอมติจากเลขาธิการเลยครับ ค่ะ ระหว่างวาระที่ 8 นะคะ มีผู้ถือหุ้นและผู้รับมอบสินค้าแทนผู้ถือหุ้นเข้าร่วมประชุมเพิ่มขึ้นจำนวน 11 ราย นับจำนวนหุ้นได้ 1,096 หุ้น รวมเป็นผู้ถือหุ้นเข้าร่วมประชุมทั้งสิ้น 137 ราย นับจำนวนเสียงได้ทั้งสิ้น 226,806,714 หุ้น โดยที่มติ ที่ประชุมพิจารณาอนุมัติเข้าซื้อหุ้นสามัญทั้งหมดของบริษัท Custom Pack จำกัด
ด้วยคะแนนเสียงดังต่อไปนี้ มีผู้เห็นด้วยจำนวน 226,806,714 เสียง คิดเป็นร้อย และไม่มีผู้ใดไม่เห็นด้วยและงดออกเสียง รวมถึงไม่มีบัตรเสียใดๆ ขอบคุณค่ะ พี่น้องครับ ต่อไปเป็นการประชุมเข้าสู่วาระที่ 9 เรื่องพิจารณาอนุมัติการออกและเสนอขายหุ้นกู้ในการออกหรือเสนอขายหุ้นกู้จะนำมาใช้เพื่อประกอบธุรกิจทั่วไปของบริษัทและบริษัทย่อยหรือเพื่อใช้ในการลงทุนของบริษัทเองและก็บริษัทย่อยหรือเพื่อใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนของบริษัทและก็บริษัทย่อยและยังอาจจะไปด้วยข้อตกลงอื่นตามที่คณะกรรมการบริษัทเห็นควรประเภทของหุ้นกู้ที่กำหนดไว้จะเป็นหุ้นกู้ทุกประเภทชนิดระบุชื่อผู้ถือและหรือไม่ระบุชื่อผู้ถือมีหรือไม่มีหลักประกันมีหรือไม่มีผู้แทนที่ถือหุ้นกู้กู้ได้สิทธิ์ที่กู้ได้สิทธิ์จะถ่ายถอนเมื่อเลิกหรือประเภทเมื่อกำหนดระยะเวลาก็ตามทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของสภาวะตลาดในขณะที่การดำเนินการเสนอขายหุ้นกู้แต่ละครั้งจำนวนวงเงินที่จะขออนุมัติต่อที่ประชุมในวันนี้คือ 2,000 ล้านบาท โดยจะเป็นตัวเลขสูงสุดที่ไม่เกินหรืออาจจะเสนอขายครั้งเดียวหรือขายหลายคราวก็ได้สกุลเงินอาจจะเป็นปรากฏในสกุลเงินบาทหรือในเงินอื่นๆอัตราดอกเบี้ยจะขึ้นอยู่กับสภาวะตลาดในขณะที่ออกขายหุ้นกู้ในแต่ละครั้งและกำหนดอายุหุ้นกู้ไว้ไม่เกิน 20 ปี นับจากวันออกหุ้นกู้ในแต่ละครั้งแล้วก็ขอบขายที่เสนอไว้อาจจะเป็นการเสนอขายภายในประเทศหรือต่างประเทศให้แก่ผู้ลงทุนทั่วไปหรือเสนอแก่นักลงทุนเฉพาะเจาะจงหรือนักลงทุนรายใหญ่หรือผู้ลงทุนสถาบันในประเทศหรือต่างประเทศจากรายละเอียดทั้งหมดที่ได้กล่าวไว้ทางคณะกรรมการบริษัทได้มีมติเห็นชอบให้เสนอต่อที่ประชุมสามัญผู้ถือหุ้นในวันนี้เพื่อพิจารณาอนุมัติการออกเสนอขายหุ้นกู้ของบริษัทภายใต้วงเงินไม่เกิน 2,000 ล้านบาทตามที่กล่าวไว้วาระนี้จะต้องผ่านคะแนนเสียงไม่น้อยกว่า 3 ใน 4 ของผู้ถือหุ้นและผู้รับมอบผลทางผู้ถือหุ้นท่านใดมีความต้องการจะสอบถามในรายละเอียดของการพิจารณาออกและเสนอขายหุ้นกู้เชิญครับไม่มีคำถามผมขอให้ผู้ถือหุ้นได้ลงมติเห็นชอบหรือคัดค้านหรืองดออกเสียงผู้ที่ Having confusion on this agenda time, can you allow please? Yes, please. My question is having together with the solution that will add the value to the company. You are putting that in other currency or outside Thailand also. I have one suggestion to you. There are few companies, more than 7 countries at the moment, whose policy rates are negative interest. Like Bank of Thailand, one day repo rate 1.5% per annum, but those countries are having negative interest rate on policy rates. So if you will have debentures there, it will be oversubscribed because money is idle with them. If they put in the bank, it is negatively charged, means idle money there. You put net worth individuals here and there. Those institutions, even banks, are having good enough money, idle money in hand. This is my request that please explore those countries and to have the debenture issue there. It will be helpful. It will be very helpful. Secondly, you also consider with the cost benefit analysis, debentures and equity. Debentures is having in your company not UI promoted business income at the moment, maybe in future, and have if you invest in EEC or somewhere where it is available. So if it is not having promotional business income from sponsored by BY, you will not be having any benefit in equity. But in case of debentures, which you are proposed to issue, you have 20% tax shield. Tax shield is giving you benefit to reduce your effective corporate tax rate. So compared with both
things in hand internally with the Board of Directors meeting, and please bring benefit, huge benefit comparable to the company. This is my request. Thank you very much.ผู้ถือหุ้นท่านอื่นมีคำถามไหมครับไม่มีขอมติจากผู้ถือหุ้นนะครับ ผู้เห็นด้วยไม่เห็นด้วยงดออกเสียงเมื่อไม่มีผู้ใดเสนอใดๆก็ขอมติจากเลขาธิการครับ สำหรับวาระที่ 9 นี้นะคะ ที่ประชุมมีมติพิจารณาอนุมัติการออกและเสนอขายหุ้นกู้ด้วยคะแนนเสียงดังต่อไปนี้ เห็นด้วยจำนวน 226,806,714 เสียง คิดเป็นร้อยละร้อยนะคะ ไม่มีผู้ใดไม่เห็นด้วย และไม่มีผู้ใดงดออกเสียง และไม่มีบัตรเสียใดๆ ขอบคุณค่ะ ต่อไปเป็นวาระที่ 10 พิจารณาอนุมัติแก้ไขเพิ่มเติมข้อบังคับของบริษัทดังปรากฏตามเอกสารแนบหมายเลข 9 บริษัทมีความประสงค์จะขอแก้ไขเพิ่มเติมข้อบังคับเพิ่มเติมข้อบังคับของบริษัทในข้อที่เกี่ยวข้องกับการจัดการประชุมคณะกรรมการบริษัท โดยให้คณะกรรมการสามารถที่จะดำเนินการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ได้ บริษัทจึงเสนอขอให้ที่ประชุมสามัญผู้ถือหุ้นในวันนี้พิจารณาอนุมัติการแก้ไขเพิ่มเติมตามปรากฏเอกสารแนบหมายเลข 6 ซึ่งมีรายละเอียดตามที่ปรากฏในวาระนี้ต้องดำเนินการผ่านอนุมัติด้วยคะแนนเสียงไม่น้อยกว่า3 ใน 4ของผู้ถือหุ้นทั้งหมดรวมทั้งผู้ละเมิดสัมปทานมีผู้ใดจะสอบถามรายละเอียดหรือให้ข้อคิดเห็นใดๆหรือไม่ครับ เราจะขอเปลี่ยนอันนี้มาเพื่อความเหมาะสมในการจัดการประชุมในกรณีที่กรรมการบางท่านไม่สะดวกต่อการเข้าร่วมประชุมอาจจะติดภารกิจทางมีต่างประเทศก็สามารถประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ได้เมื่อไม่มีผู้ใดแสดงความเห็นขอให้ลงมติในการแสดงความเห็นชอบไม่เห็นชอบหรืองดออกเสียงผ่านการยกมือนะครับเมื่อไม่มีผู้ใดแสดงการคัดค้านงดออกเสียงผมขอมติจากเลขาธิการครับ ค่ะสำหรับวาระที่ 10 นี้นะคะ ที่ประชุมพิจารณาอนุมัติ การแก้ไขเพิ่มเติมข้อบังคับบริษัทด้วยคะแนนเสียงดังนี้เห็นด้วยจำนวน 226,806,714 เสียง คิดเป็นร้อยละร้อยโดยที่ไม่มีผู้ใดไม่เห็นด้วยและงดออกเสียงใดๆและไม่มีบัตรเสียใดๆขอบคุณค่ะ ครับในวาระสุดท้ายคือวาระที่ 11 การพิจารณาเรื่องอื่นๆตามพระราชบัญญัติบริษัทมหาชนจำกัดมาตราที่ 105 กำหนดให้ผู้ถือหุ้นสามารถเสนอวาระอื่นๆเพื่อพิจารณาในวันประชุมผู้ถือหุ้นได้โดยการเสนอดังกล่าวขอให้รวบรวมจำนวนหุ้นรวมกันไม่น้อยกว่า 1 ใน 3 ของจำนวนหุ้นที่จำหน่ายไปแล้วทั้งหมดมีกลุ่มผู้ถือหุ้นใดรวบรวมเพื่อเสนอวาระเพิ่มเติมอีกหรือไม่ครับไม่มีผมขออนุญาตใช้วาระนี้ให้ท่านผู้ถือหุ้นได้สอบถามในประเด็นโดยทั่วไปสามารถสอบถามทางคณะกรรมการของบริษัทได้ขอเชิญครับ ครับคำลงอนันทวีผลนะครับขอถามในมันเป็นของวาระเก้านิดหนึ่งนะครับ ก็คือไอตัวหุ้นกู้ตัวเนี้ยดอกเบี้ยมันตามเครดิตของบริษัทเนี่ยมันภาระทางการเงินอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเรากู้แบงก์เนี่ยตามเครดิตของเราเนี่ยมันมีภาระทางการเงินประมาณกี่เปอร์เซ็นต์หมายถึงดอกเบี้ยครับแล้วที่ 9 คืออย่างนี้หุ้นกู้ตอนนี้ยังไม่ได้ดำเนินการนะฮะเราต้องดูตามภาวะตลาดเป็นหลัก คืออย่างทางบริษัทเนี่ยมีแนวโน้ม
ทางที่ประชุมผู้ถือหุ้นอนุมัติละว่าออกได้ทุกประเทศเราการที่เรามาขอมติวันนี้เนี่ยแสดงว่าภายใน1 ปีนับจากนี้ก็น่าจะมีโอกาสใช้สูงเพราะว่าอย่างประชุมคราวที่แล้วอะครับเหมือนกับที่มีคุยกันไว้เนี่ยไอตัวซันไลท์เนี่ยเข้าใจว่าใช้1,000หุ้นกู้1,000แล้วก็กู้แบงก์อีก1,000ประมาณนี้นะครับแต่นี้เนี่ยเหมือนเห็นของ2,000อะไรเงี้ยก็เลยแบบมันทำไมของเยอะจังอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีแนวโน้มจะออกมากเดี๋ยวขออนุญาตทำเข้าใจกับผู้ถือหุ้นนะครับเมื่อสักหลายเดือนที่ผ่านมาในส่วนของอินเดียนั้นนะหุ้นกู้ในนั้นนี่จะเป็นของจีแบงก์อินเดียจะไม่ใช่เกี่ยวข้องกับหุ้นกู้ในวันนี้นะครับหุ้นกู้ที่ขออนุมัติต่อผู้ถือหุ้นในวันนี้เนี่ยเป็นของจีแบงก์ไทยคนละตัวกันนะครับต่อคำถามที่จะถามว่าใน1 ปีนี้จะใช้หรือยังถ้าคิดว่าจะใช้ตอนนี้ยังไม่มีเป็นกำหนดตายตัวครับต้องเรียนชี้แจงจริงๆว่าตามภาวะตลาดจริงๆครับขอท้ายด้วย So let us just go through this. Let us just go through this agenda first, and then we will get to that. ครับเรียนเชิญผู้ถือหุ้นท่านอื่นสอบถามประเด็นข้อสงสัยต่างๆได้นะครับถ้าเช่นนั้น ท่านประธานครับขอบคุณมากดิฉันประธานครับผมทรงทศเป็นมาอาจารย์ผู้ถือหุ้นให้เราให้ฟังเรื่องซันไลท์หน่อยครับผลคืบหน้าเป็นยังไงบ้างครับ So we are in process. We have filed for the merger scheme, which is what we said we would do. So now we are waiting for the authorities to approve that the merger of the companies. And so we are progressing on track, and we should close by Q2. If there are any delays, we will of course let the authorities know, the shareholders know. But we are progressing in accordance to plan. คุณเควินก็ได้เรียนชี้แจงว่าโครงการซันไรส์ขณะนี้ก็อยู่ในกระบวนการดำเนินการทั้งทางด้านเรื่องของอำนาจเรื่องทางกฎหมายเรื่องการควบรวมต่างๆยังเป็นไปตามแผนที่ปรากฏไว้ที่ได้เคยแจ้งไว้นะครับหากมีอะไรที่ผิดพลาดไปจากแผนทางเราก็จะชี้แจงต่อสาธารณชนนะครับเชื่อว่าแผนเดิมที่กำหนดไว้ภาระทางด้านกฎหมายการดำเนินงานทั้งหมดจะจบสิ้นสามารถจบสิ้นภายในไตรมาสที่2ในกลางปีนี้ครับ I noticed that you had replaced some some workers with robot arms or something, and I was wondering what was the cumulative effect in terms of headcount for your workers. Is that going down, and where do you expect that to be, like
5 years from now? Are you going to have like all robots and no workers? And will that actually save you money? In our business, we try to minimize our manpower. However, the processes that we doing, there's many things that are more sophisticated. We don't plan to make our plan unmanned. But anyway, so far we have increased our capacity, but we try to stay our manpower remain the same. Or even last year we've got some problem on our headcount. We faced the situation that we cannot find proper enough worker here in Thailand. Even we find out some migrant worker starting last year. Currently we have over nearly 100 people migrant. And the other thing is that we try to limit our man hour. In the past, we have our people work as an overtime or even work for weekend. But now we strictly follow to the law that we're not allowed to let people work too much. That is our. It means that, however, we still need manpower here. And what we have done is automation on some point, which is able to help us mainly on not only save our costs, but also keeping our product quality steady. Yeah, I think that's a very good point. It's not, I mean, one of the drivers is certainly to reduce manpower cost, but very importantly, with automation, we are able to ensure high product quality that is consistent. So just to give you an example, a lot of our automation there are no off the rack systems. We have to, these are customized solutions that require a good amount of trial and error before we are able to perfect the automation. So what we are doing is we are selecting certain SKUs where the volume and the scale of these SKUs is big enough for us to say, okay, let's look at this project and let's focus on automating this particular project. So we sort of do it on a project by project basis. So for example, we have one project where we are now at the stage where the robots pick up the products from the machine, and now we are even at the stage where they pick it up, they fold it, and now they even put it into the box. So before the number of people on this machine would have been two people, and now we have half a person, because that person's able to sort of handle two machines. Mr. Duck, please share your name to our staff in order to make the official record. Okay. Thank you. ท่านใดจะสอบถามได้เลยนะครับ ถ้าไม่มีผมขออนุญาตทาง เพราะว่าตามทางเลขาก็ต้องแจ้งจำนวนที่เกิดขึ้น
เข้าประชุมได้ถ้ามีท่านใดสอบถามผมจะขอถือโอกาสนี้เป็นการสิ้นสุดในวาระที่11ครับ ค่ะณก่อนปิดประชุมนะคะจำนวนผู้ถือหุ้น และผู้รับมอบอำนาจผู้ถือหุ้นดิฉันใครขอเรียนให้ท่านผู้ถือหุ้นได้ทราบดังนี้ค่ะจำนวนผู้ถือหุ้นที่มาด้วยตัวเองทั้งสิ้น 45 ราย ถือหุ้นนับจำนวนหุ้นได้ทั้งสิ้น 335,434,257 หุ้น และผู้รับมอบฉันทะจำนวน 92 ราย นับจำนวนหุ้นได้ 191,372,457 หุ้น รวมจำนวนผู้ถือหุ้นและผู้รับมอบฉันทะที่มาร่วมในการประชุมครั้งนี้ 137 ราย นับรวมจำนวนหุ้นได้ทั้งสิ้น 226,806,714 หุ้น คิดเป็น 89.36% ของจำนวนหุ้นที่ได้จำหน่ายแล้วทั้งหมดของบริษัท ค่ะ ขอบคุณค่ะ ท้ายสุดขอเรียนเชิญคุณเควินได้กล่าวประชุมครับ Thank you very much, ladies and gentlemen, shareholders. So I think just to summarize, we are well positioned now with the moves that we have made over the past year. We have put ourselves in a strong position, and so now we are working hard to digest the new business within our portfolio and really drive earnings growth from here on. So thank you very much.